อันนี้ครับเจ้าหน้าที่ต้องนำธงแดงไปปักบริเวณย่านชายหาดเฉวงบนเกาะสมุยหลังจากคลื่นสูงถึง3 เมตรเดี๋ยวพรุ่งนี้คลื่นจะสูงขึ้นอีกนะฮะนักท่องเที่ยวบางรายก็ยังไม่เชื่อนะครับต้องให้เจ้าหน้าที่ไปชี้แจงหวั่นจะเกิดเป็นอันตรายคือธงแดงเนี่ยหมายความว่าห้ามลงเล่นน้ำทะเลโดยเด็ดขาดนะคะเพราะคลื่นเนี่ยสูงมากจริงๆสูงประมาณสัก3 เมตรค่ะยังมีนักท่องเที่ยวบางรายไม่เชื่อฟังคำเตือนนะคะก็เลยต้องให้พนักงานไปสังเกตการณ์แล้วก็อธิบายที่คุณสรยุทธ์บอกนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็สั่งให้เรือนำเที่ยวขนาดเล็กที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามหมู่เกาะต่างๆให้หยุดให้บริการชั่วคราวรวมถึงเรือประมงก็ยังให้งดออกจากฝั่งนะครับ